I would like to invite my translator to be here. So handsome guy, right? Must stand together with me. Okay. So I'm very glad to come back again to Bangkok. Okay, to share with you. โอเคก็รู้สึกยินดีมากครับที่ได้กลับมาพบกับทุกท่านอีกในวันนี้นะครับ Okay, and today I'm bringing the good news for everybody. แล้วก็วันนี้จะมีข่าวดีมาบอกทุกท่านด้วยนะครับ There is รู้ไหมครับว่าเป็นอะไร IELTS นั่นเองครับ Okay, so IELTS stand for มีใครรู้ไหมครับว่า IELTS ย่อมาจากอะไรตัว I มาจากอะไรรู้ไหมครับ Internet อินเทอร์เน็ตครับ International อินเตอร์เนชั่นแนลครับ Intelligent นะครับความฉลาด intelligent นั่นเอง Okay, and also Infinity และนะครับ infinity ครับ to make our income infinity. Okay, นะครับรายได้แบบไม่มีขีดจำกัดดีไหมครับ oh my slide and their slide different, huh? That's very sorry. Okay, first of all, I would like to thank to our Elkan Swangi spirit. นะครับ Okay, ขอบคุณนะครับในจิตวิญญาณ yeah, because of this spirit, we are work together. นะครับ Because Elkan only one team. นะครับในโอเคเราเป็นทีมเดียวกันจริงไหมครับขอบคุณในจิตวิญญาณของทุกท่านครับ One team only, right? One team, one dream. ทีมเดียวกันครับเป้าหมายเดียวกันนะครับ Okay, I would like to thank to all my mentors in Elkan. นะครับขอขอบคุณอัพไลน์ทุกระดับชั้นนะครับ They have been bringing me to Elkan for 17 years. 17 ปี I'm in Elkan 17 ปีครับ Okay, when I came to Elkan, I was only 24. เข้ามาสู่ธุรกิจนะครับตอนอายุ24เท่านั้นเอง And today I am 42 is 42. Today I already 42. Okay. รู้สึกเหมือนเด็กกว่า42ไหมครับเด็กกว่าตบมือให้เขาหน่อยครับยุคเยี่ยม Looks younger. Okay, thank you. So thank to all my mentors, my upline, PCM, MCCM, Mr. and Mrs. Income Sel Seng Yo Ying, okay, and her big brother, MCCM Seng Kok Choi. A round of applause to them. นะครับขอเสียงตบมือให้กับอัพไลน์ทุกระดับชั้นของเราด้วยครับ And also my lovely PCM, Mr. and Mrs. Seng Kok Mei. And today our Lao Tat is here. Okay, a round of applause to Lao Tat. วันนี้นะครับนอกจากที่ทุกท่านนะครับจะได้ฟังแผนธุรกิจไอโอเคนแล้วทุกท่านยังจะได้พบกับผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของธุรกิจเอลเคนด้วยนะครับคุณต่อต้านะครับอยู่ด้านหลังเดี๋ยวช่วงหลังจะขึ้นมาพบปะพูดคุยกับทุกท่านด้วยนะครับ Okay, today everybody is working very hard, right? นะครับตอนนี้ทุกท่านทำงานอย่างหนักหน่วงถูกไหมครับ Yes. I think both give to me. I control both. Okay. So today everybody is working very hard, right or not? ตอนนี้ทุกคนทำงานอย่างหนักจริงไหมครับ จริงนะ For what we are working very so hard? For money. Okay. Everybody understand my English, right? Very simple English. ทุกคนเข้าใจที่เขาพูดถูกไหมครับ Okay, we work days and night. ถูกไหมครับเราทำงานทั้งวันทั้งคืนจริงไหมครับ We hope to change our life. เพื่อหวังที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราเองให้ดีขึ้น We hope to get a good opportunity to have a better life. เพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อให้มีโอกาสที่ดีขึ้นจริงไหมครับ So today there is an opportunity for everybody. แล้ววันนี้ครับมาลองฟังนะครับโอกาสที่ดีที่สุดกันบ้าง Okay, today can be considered as the first day of IELTS in Thailand. นะครับวันนี้ครับอาจจะเรียกได้ว่าเป็นวันแรกของ IELTS ในประเทศไทย And you are the first group of people in Thailand knowing about IELTS. และทุกท่านอยู่ในที่นี้ครับเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ IELTS เป็นกลุ่มแรกในประเทศไทย
Okay, only in Bangkok itself we have 10 million people. นะครับเฉพาะในกรุงเทพนะครับประชากรขั้นต่ำนะครับมากกว่า10 ล้านคน Right? So this is a big opportunity for everybody. นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดนะครับสำหรับทุกคน Okay? So start from today. นะครับเริ่มจากวันนี้ครับ Okay? Alcon will pay bonus weekly, every week. นับจากนี้ไปครับเปิดแผนใหม่ครับทางบริษัทจะจ่ายโบนัสนะครับให้กับทุกท่านเป็นรายสัปดาห์ครับ This is a good news for you or not? เป็นข่าวที่ดีไหมครับ Every week, huh? Not every month only. Every week, okay? ทุกสัปดาห์เลยนะครับ Every time, okay? When we purchase personal sale, huh? When we purchase personal sale, okay? Will last for 1 month, นะครับ 4 weeks. ทุกครั้งนะครับที่ทุกท่านนะครับซื้อของนะครับยอดส่วนตัวนะครับ จะอยู่เท่าไหร่ครับ1 เดือนถูกไหมครับ Okay. Start from today, we call CV. นะครับเริ่มจากวันนี้ไปนะครับหน่วยการคิดคะแนนนะครับจะเรียกว่า CV นะครับ No more SV, no more BV, okay? Sometimes get confused, huh? นะครับก็ให้ทุกท่านจำนะครับว่าหลังเปลี่ยนแผนเสร็จนะครับจะไม่มีละ SV BV นะครับจะมี CV แทน Only CV. นะครับ In US dollar. นะครับหน่วยที่ใช้เป็น US ดอลลาร์ครับ Why US dollar? ทำไมต้องใช้ US ดอลลาร์ครับ Because it's one system, one code in the whole world. นะครับเพราะว่านะครับสาเหตุที่ต้องเป็น US ดอลลาร์นะครับเพราะว่า1ระบบครับเป็น1 โค้ดนะครับใช้ได้ทั่วโลกครับ Only one PS. Okay, you can earn the whole world income. Okay. นะครับแค่มียอดส่วนตัวเล็กน้อยครับสามารถนะครับมีรายได้ทั่วโลกเลยทีเดียว So this time when you join Alcon, you were free. We will give you a free system. นะครับเมื่อคุณนะครับสมัครเข้ามาเป็นนักเรียน IELTS นะครับคุณจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆครับ We call Alcon Business Suite. นะครับนั่นก็เรียกว่า IELTS นะครับ Business Suite ครับ It's a web page. จะเป็นเว็บออนไลน์นั่นเองนะครับ Yes, because we say internet, right? ถูกไหมครับเพราะเราพูดถึงอินเทอร์เน็ต So we allow everybody to do online. เราสามารถทุกท่านนะครับทำธุรกิจออนไลน์ได้ This system is very powerful. ซึ่งระบบนี้นะครับเป็นระบบที่ทรงพลังมาก You even can do video conference in the IBS. คุณสามารถนะครับทำการถ่ายทอดวิดีโอได้ด้วยนะครับผ่านระบบ IBS นี่นั่นเอง So in the future, you no need to go overseas. นะครับในอนาคตนะครับไม่ต้องบินไปต่างประเทศเลยครับ You can communicate with your overseas leader in the IBS. นะครับคุณสามารถพูดคุยกับอัพไลน์ของคุณที่อยู่ต่างประเทศได้ผ่านระบบ IBS So it's supposed to cost $20 per year. นะครับซึ่งระบบนี้นะครับมีมูลค่านะครับประมาณ$20นะครับต่อปี Okay, but today we give you free. แต่วันนี้ครับทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี้ครับได้รับสิทธิประโยชน์ครับ Only today, huh? Only today, huh? วันนี้วันเดียวนะครับฟรีครับ For the first package, we give you free everything, huh? นะครับเมื่อคุณสมัครเว็บแพ็คเข้ามาครับชุดนี้ให้คุณไปเลยฟรี1 ปีครับ So we have a very strong back office like this, huh? Very strong back office. นี่ครับเรามีระบบหลังบ้านนะครับการจัดการข้อมูลต่างๆครับที่ดีมากเลยครับ To help you, okay, to run the business, เพื่อช่วยคุณนะครับจัดการกับธุรกิจของตัวคุณเองครับ okay, for the sales, for the monitoring, your membership, for the e-wallet, e-commerce, everything in this IBS. นะครับระบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการขายนะครับดูยอดองค์กรนะครับระบบต่างๆ e-wallet ต่างๆนะครับที่ช่วยทุกท่านนะครับทำธุรกิจออนไลน์ได้อย่างง่ายดาย Okay, to support you, okay, to run the business, okay, even can communicate with your leader in the IBS, okay. นะครับช่วยเหลือทุกท่านได้มากมายเลยทีเดียวนะครับช่วยในการทำธุรกิจต่างๆครับ And this IBS come with your own link. นะครับและ IBS อันนี้นะครับมาพร้อมกับต้องเรียกว่าเป็นเว็บไซต์ส่วนตัวของทุกท่านครับ Okay, it's like your Facebook. เหมือนกับ Facebook นั่นเองครับ www.facebook.com/Monchai. It's Monchai Facebook, right?
นะครับก็เหมือนกับ Facebook ถูกไหมครับที่แต่ละท่านจะมีบัญชีของทุกท่านเอง ระบบนี้ครับทุกท่านก็จะมีบัญชีเป็นชื่อของทุกท่านเองเช่นเดียวกัน So iAlken is also some sort like www.ialken.com/montai. It's Montai iAlken. ยกตัวอย่างครับอาจจะเป็น www นะครับ iAlken นะครับ slash นะครับอาจจะเป็น slash พี่หมอเก่งอย่างนี้นะครับ So anybody, okay? If click on your website, click on your link, okay? And if they join, immediately they are your direct recruit. นะครับทุกท่านนะครับที่เวลากดลิงก์ของเราถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเขากดลิงก์ของเราครับแล้วสมัครเขาก็จะกลายเป็นดาวน์ไลน์สายตรงเราเลยทันที And if they buy product, it's your PS. แล้วถ้าเกิดว่าเขาซื้อของจะกลายเป็นยอด PS ส่วนตัวของเราเช่นเดียวกัน So in future, maybe you will have a lot of PS. นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในอนาคตนะครับยอด PS ของแต่ละท่านเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว So today, if you join iAlken, you will become our BA. We call BA, Brand Ambassador. นะครับวันนี้นะครับถ้าเกิดทุกท่านนะครับจอยเข้ากับมากับ iAlken นะครับทุกท่านจะกลายเป็น BA หรือว่าเรียกว่า Brand Ambassador นั่นเอง Only Brand Ambassador can run the business. นะครับสำหรับคนที่เป็นตำแหน่ง BA และสูงขึ้นไปนะครับเท่านั้นถึงจะสามารถทำธุรกิจได้ Okay, only the BA can do the business, do the network. Okay. นะครับย้ำอีกครั้งนะครับตำแหน่ง BA และสูงขึ้นไปเท่านั้นนะครับเริ่มต้นนะครับถึงจะทำธุรกิจได้ครับ Okay, so start from today, all the pricing will based on US dollar. นะครับ โอเค เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับราคาทุกอย่างนะครับจะขึ้นอยู่กับเงินสกุล US ดอลลาร์นะครับ It's a seamless plan to connect to whole world. นะครับเป็นแผนนะครับที่จะทำให้โลกทั้งใบนะครับเชื่อมต่อกันได้ And we are very lucky because we are one of the first country to start iAlken. และประเทศไทยนะครับต้องบอกว่าเป็นประเทศแรกๆนะครับที่ได้เปิดใช้แผน iAlken ครับ So, do you know how many countries to run iAlken first at this moment? รู้ไหมครับว่ามีกี่ประเทศที่เปิดใช้แผน iAlken แล้วณขณะนี้ At this moment, 5 only. Eh? ในขณะนี้ครับมี5ประเทศ Okay. เท่านั้น You can sponsor network in these 5 countries already. ซึ่งนั่นหมายความว่าทุกท่านสามารถที่จะสปอนเซอร์ครับคนใดก็ได้ที่อยู่ใน5ประเทศนี้ได้เช่นเดียวกัน Thailand, Hong Kong, Malaysia, Singapore, Brunei. นะครับอย่างที่บอกไปนะครับมีประเทศไหนบ้างครับไทยแลนด์ถูกไหมครับฮ่องกงนะครับมาเลเซียสิงคโปร์บรูไน Okay? Right? And coming soon, many countries will join into iAlken. และก็จะมีอีกหลายประเทศนะครับเข้ามาร่วมแผน iAlken ด้วยเช่นเดียว So กัน it's a seamless compensation plan. เห็นไหมครับว่าเป็นแผนที่จะแบบว่าให้ทุกท่านนะครับทำธุรกิจได้มากมายหลายประเทศเลยทีเดียว And this compensation plan is very simple. นะครับและแผนการตลาด iAlken นะครับง่ายดายมากเลยครับ Okay? With 5 bonus. มีรายได้ทั้งหมดนะครับ5ขั้นด้วยกัน Okay? 5 bonus. I will explain to you one by one. นะครับเดี๋ยวเขาจะอธิบายให้นะครับไล่ไปเลยทีเดียวว่ามีอะไรบ้างนะครับ Okay? Welcome bonus, team bonus, mentor bonus. We pay every week. นะครับสำหรับโบนัสที่จ่ายทุกวีคนะครับทุกสัปดาห์ก็จะมีเวลคัมโบนัสนะครับทีโบนัสแล้วก็เมนเทอร์โบนัสครับที่ทำการจ่ายนะครับทุกสัปดาห์ And we also have a profit sharing. We call quarterly dividend. We pay every 3 months. แล้วก็มีโบนัสที่จะจ่ายรายไตรมาสนะครับที่เรียกว่า quarterly divide ครับ Okay? Right? So our bonus, 4 bonus, huh? เรามาไล่ดูโบนัสกันก่อนนะครับตัวแรกนะครับ Welcome bonus. เวลคัมโบนัสครับ It's very simple, especially for people who are very good in recruitment or do online selling. นะครับง่ายมากเลยสำหรับคนที่ถนัดนะครับการสปอนเซอร์หรือว่าสปอนเซอร์ออนไลน์นั่นเองนะครับ Okay? Because people nowadays, people they are very direct. They will ask us, okay, one product, how much I earn? Right? เพราะทุกวันนี้ถูกไหมครับคนก็แบบว่าถามเราตรงๆเลยว่าสมมติเนี่ยโปรดักซื้อสินค้าตัวเนี้ยเราได้กลับมาเท่าไหร่จริงไหมครับ So welcome bonus is very simple. Okay? They buy, you can earn up to
20%. นะครับเพราะฉะนั้นครับเวลคัมโบนัสตัวนี้นะครับเมื่อมีดาวน์ไลน์คุณครับสมัครเข้ามาและซื้อสินค้าในชุดนะครับคุณจะได้รับโบนัสสูงสุด 20% Okay, right. Second is the team bonus. ทีโบนัสครับ So when we say team, means you build team. เมื่อ Okay. พูดถึงทีมหมายถึงอะไรครับการที่เราสร้างองค์กรนั่นเอง Okay. From the team, you can earn up to 15%. นะครับในส่วนของทีมโบนัสนะครับสร้างรายได้สูงสุดนะครับ 15% ด้วยกัน Number third, mentor bonus. และเมนเชอร์โบนัสนะครับตัวที่3ครับ Means it's like the leadership bonus. คล้ายๆกับนะครับโบนัสตัวเก่าของเราก็คือ leadership bonus หรือว่าโบนัสผู้นำนั่นเอง The more leader you lead, the more you earn. คุณสร้างผู้นำได้มากเท่าไหร่นะครับรายได้ของคุณก็จะมากขึ้นเท่านั้นครับ Number four, quarterly dividend. ตัวสุดท้ายนะครับ global quarterly dividend นะครับ Profit sharing. เป็นคล้ายๆว่าเงินปันผลนั่นเองนะครับ Okay, so it's a combination of 4 types of bonus. Right? นะครับเป็นการรวมนะครับโบนัสนะครับ Okay, so start one by one. เริ่มจากตัวแรกนะครับ This is you. When you do any recruitment, เมื่อคุณนะครับทำการสปอนเซอร์คนใหม่เข้ามาครับ can up to 20%. รายได้ของคุณนะครับจะมากถึง 20% นะครับ So if you are very good in recruitment, you recruit $1,000. Okay, time 20%. $200 is your bonus. นะครับตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับสปอนเซอร์เข้ามาถูกไหมครับยอด1,000 เหรียญถูกไหมครับ 20% เป็นเท่าไหร่ครับ So 200 เหรียญนะครับ start from today. No more PGS. นะครับเริ่มจากวันนี้นะครับไม่มีแล้วนะครับ PGF นะครับ You know PGS? Personal group sale, you know? นะครับ Or you don't know? Very new, very new. Okay. Previously, we need to do check RO, right? Only you enjoy bonus, right? Start from today. No more. นะครับต่อไปนี้ไม่มีแล้วนะครับ PGF นะครับมีโบนัสตัวนี้ครับที่เรียกว่า Welcome Bonus Okay. หนึ่งครึ่ง RO also can get bonus. นะครับง่ายๆนะครับใครขึ้น ครึ่งหนึ่งor ครึ่งหนึ่ง you also can get welcome bonus. หนึ่งก็ครึ่ง you don't joke with me นะครับเขาก็พูดคำๆก็เหมือนแบบว่าขายขึ้นกองน้ำเครื่องหนึงถูกไหมครับก็ได้ Welcome Bonus Okay, easy or not? ง่ายไหมครับ Easy, huh? One sponsor, so you don't have pressure. Simple, ง่าย Okay, one set 20%. Second set also 20%. So you can do as many as you can. นะครับ Okay? ขายชุดนึงนะครับได้ 20% ถูกไหมครับ2 ชุดก็ได้ 20% ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำกี่ชุดก็ได้ขึ้นอยู่กับเรานั่นเอง So if your leader recruit another one, okay, up to 6%, 10%. นะครับแล้วถ้าเกิดว่าดาวน์ไลน์ของเราคนนั้นครับลงไปชวนคนเข้ามาเพิ่มครับเราก็ได้ด้วย แต่ว่าได้ลงมาที่ 10% นั่นเอง Okay, so this also can enjoy a good business. นะครับก็จะทำให้ทุกท่านนะครับสามารถทำธุรกิจได้อย่างง่ายดายนะครับ So you must know some of the special we call terms. CV is the point system. Okay. นะครับ CV นะครับก็คือเป็นหน่วยคะแนนนะครับที่มาใช้คิดคอมมิชชั่นนั่นเอง 60% of the net member price before tax. Before ซึ่ง tax. จะคิดมาจากนะครับราคาของสินค้านะครับที่ไม่รวม VAT นั่นเองนะครับ So welcome bonus will be maximum 20% on the net member price here. Okay. นะครับ Right. เพราะฉะนั้นนะครับ Welcome Bonus นะครับก็จะคิดมาจาก 20% นะครับของราคาที่ไม่รวม VAT นั่นเองของสินค้า Because every country will have a different tax, right? นะครับเพราะว่าแต่ละประเทศนะครับภาษีก็จะไม่เท่ากัน So is a welcome bonus is the profit, the margin before tax. Okay. นะครับก็แต่ละประเทศนะครับสินค้าแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ So when you recruit a lot of leader or downline or customer, you sell, you recruit, you sponsor, right? Online or offline. นะครับเมื่อคุณนะครับทำการสปอนเซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้สินค้านะครับผู้นำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไปพบตัวต่อตัวนะครับหรือว่าในออนไลน์บนอินเทอร์เน็ตก็ตามนะครับ Okay. Then you put into two teams. นะครับคุณก็จะ
สามารถใส่คนเหล่านั้นนะครับลงไปได้ใน 2 ทีมด้วยกัน A or B เรียกง่ายๆนะครับ left or right ซ้ายหรือขวานะครับ แล้วซ้ายor ขวา okay then if sometimes some people very good online they automatic recruit online the computer system will automatic help you to put into 2 teams for you นะครับแล้วซึ่งบางคนนะครับถ้าเกิดว่าจะวางทีมไหนดีนะครับไม่เป็นปัญหาครับเพราะว่าระบบนะครับสามารถที่จะช่วยทุกท่านครับจัดแบบออโตเมติกได้ หรืออัตโนมัตินะครับว่าจะวางให้ซ้ายวางให้ขวาให้ทุกท่านได้รับโบนัสสูงสุดนั่นเองนะครับ okay so you will have 2 teams your upline will have 2 teams right นะครับตอนนี้ทุกคนนะครับก็จะมี 2 ทีมนะครับอัพไลน์ท่านก็จะมีแค่ 2 ทีมเช่นเดียวกัน yes so your upline will be here right okay so I will do sponsor upline will do sponsor and they will put into 2 teams means some of the upline recruitment will put into your one of your team นะครับเนื่องจากว่าเรามีแค่ 2 ทีมเท่านั้นถูกไหมครับอัพไลน์ของเราก็จะมีแค่ 2 ทีมด้วยเช่นเดียวกันบางครั้งนะครับคนที่อัพไลน์ของเราสปอนเซอร์เข้ามาครับอาจจะลงมาอยู่ใต้องค์กรคุณก็ได้ so this will be a teamwork นะครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งนี้ครับก็ทำให้ท่านนะครับเกิดสิ่งที่เรียกว่าทีมเวิร์คหรือว่าการทำงานร่วมกัน so you will have 2 teams so when you do more sponsor it will goes to your team also นะครับเนื่องจากว่าเรามี 2 ทีมเท่านั้นถูกไหมครับเมื่อเราสปอนเซอร์คนใหม่เข้ามาจะไปวางไว้ไหนครับก็ใต้องค์กรเราลงไปถูกไหมครับใต้ดาวไลน์ลงไปนั่นเอง okay so what you will earn is the about 10 to 15% 10 to 15% on one of your team นะครับสิ่งที่คุณจะได้นะครับก็จะได้ประมาณ 10 หรือ 15% นะครับของทีมของคุณครับแต่ว่าเป็นทีมฝั่งเดียวนะครับ and you do not need to have many accounts in Alcan you only need one single account okay ครับและในธุรกิจ i อ l ครับคุณก็ไม่ต้องมีหลายรหัสมากครับมีแค่รหัสเดียวก็ได้ครับ okay so how to earn 10 and 15% see 10 and 15นะครับดูได้นะครับว่าจะทำให้สามารถได้รับโบนัส 10% หรือ 15% ได้ยังไง it's very simple only ง่ายมากๆเลยทีเดียวครับ okay 10% only require you to have you see the red color one left and one right one left and one right BA brand ambassador นะครับสำหรับ 10% นะครับที่จะได้นะครับง่ายๆครับคุณมี BA 2 คนนะครับ BA ก็คือ Brand Ambassador นั่นเองนะครับอยู่ด้านซ้าย 1 คนและด้านขวา 1 คนครับ okay right no extra requirement นะครับไม่มีข้อกำหนดอื่นแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับ two line one BA one left one right up to this level okay up to this level Empire Diamond this level when your income is 2,500 a week 2,500 a week 2,500 is about 100,000 your income in Alcan 100,000 baht a week นะครับ okay we call small leader นะครับในธุรกิจ i อ l นะครับรายได้1แสนนะครับต่อสัปดาห์นะครับเราเรียกว่าเป็นผู้นำระดับเล็กนะครับ okay so no much requirement you only need one on your left one on your right okay BA brand ambassador you enjoy 10% นะครับซึ่งข้อกำหนดนะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยครับแค่มี BA นะครับหรือที่เรียกว่า Brand Ambassador นะครับอยู่ด้านซ้ายคนขวาคนเท่านั้นเอง okay simple or not very simple and but if you work a little bit harder แล้วถ้าเราทำงานนะครับหนักขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง you have 3 คน 3 BA on your right and 3 BA on your left 3 right 3 left then you entitle 15% 15% นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณมี BA นะครับฝั่งละ3 คนถูกไหมครับคุณก็ได้รับโบนัสเป็น 15% okay means if here you have 1 2 3 3 คน BA
here also 1 2 3 3คูณ BA okay whatever sales here you will entitle 15%นะครับยกตัวอย่างง่ายๆครับมี2ฝั่งถูกไหมครับฝั่งสีน้ำเงินนะครับถ้าเกิดคุณมี BA 3 คนครับฝั่งสีแดงคุณมี BA 3 คนครับไม่ว่ายอดเซลล์ทั้งหมดนะครับในทีมฝั่งสีแดงที่มีทั้งหมดเท่าไหร่คุณจะได้รับคูณ 15% ครับ okay so start from today no more PGS only TGS total group sales นะครับนับจากวันนี้ไปนะครับจะไม่มีแล้วครับ PGS นะครับจะมีแต่ TGS หรือว่า Total Group Sale นั่นเองนะครับ so ยอดขายรวมของทั้งทีม the total team here total team 15%นะครับคิดดูสิครับยอดขายรวมของทั้งทีมนะครับนับตั้งแต่ตัวคุณลงไปทั้งหมด 15% ครับ okay right so ง่าย easy นะ easy to remember นะครับง่ายไหมครับ only when you go more higher นะครับเมื่อคุณตำแหน่งสูงขึ้นไปครับ okay you want to earn $4,005 a week คุณต้องการที่จะรับรายได้นะครับ 4,500 เหรียญต่อสัปดาห์ 200,000 บาท about 200,000 บาท a week ประมาณ200,000นะครับต่อสัปดาห์เท่านั้นเอง then only a little bit requirement 3 SD 3 SD ก็จะเพิ่มข้อมูลเข้าไปเล็กน้อยเท่านั้นครับ ขอแค่มี 3 SD ครับ okay so when your income below 100,000 บาท a week no requirement นะ okay นะครับถ้าเกิดว่ารายได้ของท่านครับต่ำกว่า 100,000 ถูกไหมครับก็ไม่มีข้อกำหนดอะไรบ้างสูงกว่านั้นก็มีเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนั่นเอง you can have many like remember you can have one to many sponsor like no problem นะครับคุณสามารถสปอนเซอร์เข้ามาเยอะมากเท่าไหร่ก็ได้นะครับเท่าที่คุณต้องการ like Morgan I think you have 20 line 20 line okay he only need two one BA and not need direct okay any BA then 10% here นะครับต้องการมีแค่2 สายเท่านั้นนะครับต้องการมีแค่ BA นะครับ2 สายงานจากสายงานทั้งหมดที่เรามีครับและที่เขาบอกครับเวลาพูดถึงสายงานคืออะไรครับไม่ต้องเป็นคนที่เราสปอนเซอร์ติดตัวก็ได้ถูกไหมครับหมายถึงคนที่เราสปอนเซอร์เข้ามานั่นคือสายงานเราถูกไหมครับเขาเป็นสปอนเซอร์คนอื่นต่อถ้าเกิดคนนั้นเป็น BA ขึ้นมาก็นับให้คุณเช่นเดียวกัน right okay and if like okay 1 2 3 4 5 6 7 many okay and 3 here on the left 3 on the right 15% easy ง่ายๆ ถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเรามี BA ทั้งหมดนะครับ6 คนถูกไหมครับฝั่งละ3เราก็จะได้รายได้นะครับของทีมจ่ายนะครับ 15% okay if only when you want to go higher 200,000 บาท one week นะครับก็เมื่อไหร่นะครับที่เราอยากได้รายได้มากขึ้นมาหน่อยนะครับประมาณ 200,000 ต่อสัปดาห์นะครับ okay then only you need to have 3 SD นะครับ star diamond คุณก็ต้องมีนะครับคนที่ดำรงตำแหน่งเป็น SD นะครับ3 คนนะครับ okay 3 สายงานนะ right so before 100,000 Thai baht only BA no requirement okay ครับถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 100,000 ครับไม่ต้องการอะไรบ้างนะครับแค่มี BA ก็พอนะครับ and you will have your 2 team sometimes one team the sales is bigger okay bigger นะครับ one team smaller right เนื่องจากทุกท่านมี 2 สายถูกไหมครับบางครั้งนะครับยอดในของอีกทีมหนึงก็จะมากกว่าอีกทีมหนึงจริงไหมครับ so the big team we call power team power leg ยอดสายที่เยอะกว่าเราจะเรียกว่า power leg นะครับ okay your power leg team can carry over นะครับยอดในทีมของขาจ่ายนะครับสามารถโอนไปในสัปดาห์ถัดไปได้ okay based on your status นะครับขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับตำแหน่งของทุกท่านนั่นเอง and it's double than your status double than your status นะครับซึ่งมันเยอะกว่าตำแหน่งของท่านอยู่แล้ว okay I give you an example นะครับเดี๋ยวเขาจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ let's say when you are Empire Diamond นะครับ
เมื่อคุณเป็น Empire Diamond นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ Your sale will be 10,000 to 20,000. ยอดถูกไหมครับ ก็จะประมาณสักเท่าไหร่ครับ1 0 0 0 0 10,000 ถึง 10,000 ถึง 20,000 ถูกไหมครับ Okay. Then you use the 20,000, the maximum times 2 2 เท่า นะครับ ก็จะเวลาคิดง่ายๆครับยกย่อเป็นเท่าไหร่ครับคิดจากยอดตัวที่เยอะนะครับ คูณ 2 เข้าไป โอเค ก็เป็น 20,000 ถูกไหมครับ คูณ 2 เข้าไปก็กลายเป็น 40,000 Yes. Empire Diamond 40,000. นี่คือยอดที่สามารถยกไปได้ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ที่เกิดใช้ไม่หมดนะครับ Once you hit that target, once you hit Empire Diamond forever, your power leg will carry over for 40,000. นะครับ โอเค ซึ่งเวลายกยอดไปนะครับดูจากตำแหน่งสูงสุดที่ทุกท่านเคยได้นะครับ คนที่เป็นตำแหน่ง Empire Diamond นะครับแต่ละวีคครับยอดที่ใช้ไม่หมดก็ยังไปได้สูงถึง 40,000 ตลอดไปนะครับ So this month you have 40 days. นะครับเดือนนี้นะครับทุกท่านมีเวลาเท่าไหร่ครับ 40 วัน Okay, 41 from today, 21st until 29 April. นะครับตั้งแต่วันนี้ถูกไหมครับจนถึง 29 เมษายน Okay, you must hit as higher as you can. ให้ทุกท่านนะครับทำไปถึงตำแหน่งที่สูงที่สุดเท่าที่ท่านทำได้ครับ And you will carry forward the power leg, the CV forever. Okay? และยอดนะครับ ยอดคะแนนในขาเพิ่มนะครับ หรือว่าขา power leg ที่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะสามารถยกไปได้สูงสุดตามตำแหน่งเลยทีเดียว Okay, now come to number 3, mentor bonus. นะครับมาดูโบนัสข้อ 3 ครับ mentor bonus นะครับ Okay, you can have many leader. Okay, we call direct recruit, many leader under you. Okay? ครับคุณสามารถนะครับมีผู้นำนะครับข้างใต้คุณนะครับเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ The more you help them, okay, the more you lead them, the more you earn. นะครับซึ่งนะครับถ้าคุณลงไปช่วยดาวน์ไลน์คุณทำงาน เท่าไหร่สร้างดาวน์ไลน์คุณมากเท่าไหร่ครับ เงินคุณก็จะได้มากขึ้นเท่านั้นครับ Let's say หมอเก่งนะ หมอเก่ง have 20 คน leader. นะครับยกตัวอย่างนะครับพี่หมอครับมีดาวน์ไลน์ติดตัวนะครับ20 สายนะครับ ทุกๆคนนะ และทุกๆคนนะครับ you can earn 15% from their bonus. จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าสมมติเรามีทั้งหมดมีดาวน์ไลน์ทั้งหมด20 คนนะครับ และรายได้ที่เราจะได้เนี่ย 15% ของเงินที่เขาได้ The more you build them, the more you earn. นะครับยิ่งคุณสร้างผู้นำของคุณครับให้สำเร็จขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะได้รายได้มากขึ้นเท่านั้น If they earn 10,000, ยกตัวอย่างครับถ้าสมมติว่าดาวน์ไลน์คุณครับ มีรายได้ 10,000 ถูกไหมครับ you will earn 1,500. คุณก็ได้ 1,500 If you help them and they earn 100,000, you will earn 15,000. Yes. Okay, or you understand my English. If you help them and then they earn 1 ล้าน okay, 1 ล้าน one week 1 ล้าน you will earn 150,000. Oh, very good. Okay, so you can help as many as you can. Okay, woohoo, good enough. I don't need translate. Okay, then this not only one generation, but 7 generations. นะครับสูงสุดนะครับ 7 ชั้นด้วยกันนะครับหรือ7 รุ่นด้วยกันนั่นเอง The more people you help, the more you earn. นะครับยิ่งคุณช่วยมากเท่าไหร่ยิ่งคุณสร้างก่อนคุณมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งได้รายได้มากขึ้นต่อไปเท่านั้นครับ So this is our Alcan culture. นี่คือวัฒนธรรมของเอาเทียนนั่นเองนะครับ Our brand promise builds you to build others. นะครับจำได้ไหมครับภารกิจของเราคืออะไรครับ build you to build others ถูกไหมครับ Yeah, the more you help, they help more, then you earn more. ยิ่งคุณช่วยเท่าไหร่ครับยิ่งคุณสร้างก่อนเท่าไหร่ครับ คุณก็ยิ่งได้กลับคืนมามากเท่านั้นครับ And 7 generation is not 7 levels. และ7 generation ที่เขาพูดถึงว่า7ท่านที่เขาบอกนะครับ ไม่ใช่หมายความว่า7 คนเท่านั้นนะครับ It's a dynamic compression. มันสามารถมีการรวมขึ้นมาได้ครับ Okay? If the direct recruit not active,
we will compress up to another SD Star Diamond into one level and one generation เวลาคิดนะครับ1 generation หรือ1ขั้นคิดยังไงนะครับดูคนที่ active ครับว่าหาคนที่เป็น FE นะครับพอเจอเมื่อไหร่ก็รวมขึ้นมาครับอย่างตัวอย่างครับอาจจะเห็นว่าคนแรกนะครับไม่ active ถูกไหมครับคนที่2ก็ไม่ active ลงมาเจอคนที่3เป็น active ก็จะรวมทั้งหมดนี้ครับ3คนรวมมาเป็น1 generation ครับ okay 3 level into one generation ดีไหมครับ ดีฮะ good เนาะno active go down no active go down หาไปเรื่อยๆแบบมันเจอคนที่ active แล้วก็รวมขึ้นมาเป็นชั้นเดียวกัน so you have 40 days 40 วันนะ นับจากวันนี้ทุกท่านเหลือเวลาอีก40 วันนะครับ fight for higher position นะครับทำยังไงก็ได้ครับให้เราได้คุณสมบัติและตำแหน่งที่สูงที่สุดก่อนจะเริ่มธุรกิจครับ because Star Diamond 2 level เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับตำแหน่ง Star Diamond ครับได้แค่2 generation เท่านั้นนะครับ Empire Diamond 3 level นะครับ okay Empire ของ Royal นะครับ3 ชั้นครับ and up to Empire Founder 7 level okay นะครับสูงสุดนะครับ Royal กับ Empire Founder นะครับทั้งหมด7 ชั้นครับ and you remember และต่อไปนะครับ mentor bonus is your own family tree your own family tree นะครับเมนเทอร์โบนัสนะครับเงินที่ได้นะครับจะเกิดจากการที่ท่านนะครับสปอนเซอร์เข้ามาส่วนตัวเท่านั้นนะครับหรือที่เรียกว่าเป็นFamily Tree ของเราเองคือสายการสปอนเซอร์ส่วนตัวของเรานะครับ okay your direct recruit direct sponsor your tree okay right so it's for your own downline your own leader you build your team okay we call mentor bonus okay นะครับย้ำอีกครั้งนะครับเกิดจากการที่เราสปอนเซอร์เข้ามาส่วนตัวนะครับสายงานที่เราสปอนเซอร์เข้ามาส่วนตัวของเราครับ number 4 the last one ข้อ4นะครับข้อสุดท้ายนะครับ quarterly dividend quarterly dividend ครับโบนัสไตรมาสนั่นเอง when your team more than 20,000 CV and above เมื่อทีมของคุณนะครับมียอดนะครับเกินกว่า 20,000 CV ขึ้นไปครับ you can enjoy profit sharing 3% of Elkan Global not Thailand only Elkan Global sales โอเค คุณสามารถนะครับที่ได้รับนะครับโบนัสสูงสุดนะครับ 3% ของยอดขาย IELTS ทั่วโลกซึ่งตอนนี้มีกี่ประเทศครับ 5 ประเทศด้วยกัน yes so you must hit more than 20,000 CV in 40 days then okay after 3 months 3% of the IELTS okay 5 countries okay the profit sharing for you okay ขั้นแรกนะครับต้องทำยังไงครับต้องให้มียอดเกิน 20,000 ถูกไหมครับและหลังจากนั้นครับไตรมาสนี้นะครับทุกท่านจะได้ 3% ของยอดขาย IELTS ทั่วโลกนะครับซึ่งจะเปิดใน 5 ประเทศครับ so 20,000 CV is Star Crown you will have one share 20,000 CV นะครับนั่นคือตำแหน่ง Star Crown นะครับจะได้ 1 หุ้นด้วยกัน Royal Crown Empire Crown 2 share and up to Royal Founder Empire Founder 4 shares ก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงตำแหน่งสุดท้ายนะครับ Royal กับ Empire Founder นะครับได้ 4 หุ้นครับ okay so our share times 3% of the IELTS global sales okay นะครับหลักการคิดง่ายๆครับจำนวนหุ้นของคุณนะครับที่ทำได้ทั้งหมดนะครับหารกับจำนวนหุ้น IELTS ที่มีนะครับที่มีคนทำได้ทั่วโลกคูณกับ 3% ของยอดครับ and this is a special features in IELTS และนี่นะครับคือข้อพิเศษสุดนะครับของแผน IELTS นะค we รับ call OPS เรียกว่า OPS นั่นเอง if somebody ได้อะไรบางคนนะครับ very good in selling เก่งมากในการขายนะครับ or very good online sales หรือว่าเก่งมากในการขายออนไลน์ so he will have many PS เขาก็จะมียอดส่วนตัวเยอะถูกไหมครับ okay in this system ในระบบนี้ครับ let's say you นะครับ have more than 60 CV you have 360 CV ยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดอันนี้ครับอย่างตัวอย่างนะครับถ้าเกิดคุณมี360 คะแนนนะครับที่เป็นยอดส่วนตัว many people buy from you มีคนซื้อของจากคุณมากมายเลยทีเดียว okay in our system ในระบบของเรานะครับ we will remain 60 CV for you only เราจะเก็บไว้ให้เป็นยอดส่วนตัวของคุณแค่60 คะแนนเท่านั้น because 60 CV is only the
requirement, right? เพราะว่าระบบต้องการเท่าไหร่ครับ 60 คะแนนถูกไหมครับ 300 CV will go to your team to calculate for your team bonus. คะแนนที่เหลือครับหลังจากที่ถูกหักไว้60 ก็จะถูกส่งลงมานะครับ ให้มาเป็นยอดในขาจ่ายนะครับ เพื่อให้เราได้รับโบนัสสูงสุดครับ Okay? So originally you will have 1,000 with the OPS 1,300 CV. ถ้าเกิดเราไม่มีระบบนี้นะครับ ยอดส่วนตัวของเราถูกไหมครับ ก็จะไม่ถูกนำมาคิดถูกไหมครับ แต่เมื่อมี OPS ครับที่เป็นข้อดีจุดเด่นของ IOT นะครับ คุณก็จะได้รับยอดส่วนตัวเพิ่มเข้าไปอีกในการคำนวณโบนัสนะครับ This is a very good system. เป็ Okay? นระบบที่ดีมาก Company willing to pay everything for us. นะครับบริษัทครับอยากที่จะจ่ายเงินให้ทุกท่านเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว Okay? Company can just keep as your PS, but outcome very good. Okay? We go put a throw to your team bonus to pay for you. Okay? บริษัทนะครับสามารถที่จะไม่นำยอดส่วนตัวของท่านตรงนี้มาคิดเป็นโบนัสก็ได้ แต่ที่เอาเคียนเราไม่ใช่แบบนั้นครับ เราให้ยอดที่เกิดมานะครับ มันคิดเป็นโบนัสให้กับทุกท่าน So you don't worry. You can do a lot of PS. Okay? ซึ่งทุกคนนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ สามารถที่จะมียอดขายส่วนตัวมากเท่าไหร่ก็ได้ And you still can benefit from the team bonus. ซึ่งก็จะทำให้คุณนะครับสามารถได้ประโยชน์จากในส่วนของยอดขายเอามาเพิ่มในทีมโบนัสได้ด้วย So how to do? Okay? After this, how to do? นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาดูกันว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะกับแผนที่มันดีอย่างนี้นะครับ Okay? When you learn the compensation plan, you will feel very, very blurred, confused. Okay? I also confused for 2 months. นะครับก็ไม่แปลกใจนะครับเมื่อเวลาทุกท่านเรียนแผนใหม่ถูกไหมครับก็จะเริ่มงงๆอะไรถูกไหมครับคุณหมอก็บอกครับว่าส่วนตัวเขาเองครับฟังตอนแรกก็งงครับงงมากกว่า2 เดือนด้วยกัน So you don't worry. เพราะฉะนั้นครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ You don't everyday calculate at home. You don't understand the compensation plan. นะครับ Okay? ต่อให้กลับไปนั่งคิดตลอดครับก็ไม่เข้าใจนะครับ Right? So our Lao Ta very good. นะครับ001ของเรานะครับหรือว่าเหล่าต้านะครับ Okay? Lao Ta come up with a strategy. ก็ได้ไปนั่งคิดค้นครับแผนการต่างๆมาให้ดูครับ Okay? You don't need to understand the plan, but you can do outcome. ต่อไปนี้ครับทุกท่านไม่ต้องเข้าใจแผนนะครับ แต่ก็สามารถทำธุรกิจ IoT ได้ ด้วยระบบที่เขาคิดมาให้เรียบร้อยแล้วดีไหมครับ Okay? You don't need to do marketing plan. No need. นะครับไม่ต้องมานั่งนะครับจำแผนการตลาดนะครับ Okay? You do as normal as what you do outcome. นะครับก็ให้เราทำแบบปกติเหมือนที่เราทำเอลเทสที่ผ่านมานะครับ Yes. If you don't understand the plan, you do as normal sharing. นะครับถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจแผนได้ไงครับ ก็แบ่งปันเรื่องราวเหมือนที่คุณเคยทำมาแค่นั้นเองครับ Yeah, you do some S. Okay? 3S จำได้ไหมครับ Okay? This is the strategy we call action plan. นะครับนี่เรียกว่าแผนการทำงานนั่นเองนะครับ Wait, this is Thai language. I don't understand. Where is my one? Where is my English version? This is Thai version. Okay. This project. Oh, English, Thai, all double language. Oh, okay. We call Elkern International Consumer Alliance. นะครับแปลเป็นภาษาไทยสวยงามเรียบร้อย เครือข่ายผู้บริโภคครับเอเวอเรระดับ international นะครับ You become consumer, you also can earn money. เพียงแค่คุณครับเป็นผู้บริโภคใช้สินค้าเฉยคุณก็สามารถได้เงินด้วย Okay? We have many consumer in Thailand, right? ถูกไหมครับ ซึ่งในประเทศไทยมีผู้บริโภคเยอะไหมครับ เยอะใช่ไหมครับ So now all the consumer can become leader and earn good income. นะครับ ซึ่งต่อไปจากนี้ครับผู้บริโภคของเราครับที่มีเยอะมาก ก็สามารถที่จะก้าวเข้ามาเป็นผู้นำแล้วก็ได้เงินเยอะแยะมากมาย
and your annual income can more than 10 ล้านบาท และนะครับรายได้ต่อปีครับ สามารถสูงถึง 10 ล้านบาทได้ Wow, very big. เยอะไหมครับ หรือไม่พอนะ Huh? Real or not? Huh? See? Not believe, right? เชื่อไหมครับ โอเค ยิ้มอยู่นะครับ You see, we have a very strong base here. นะครับเรามีนะครับบริษัทที่มั่นคงแข็งแรงนะครับ Okay, a stable platform because we are already 21 years in the market. สาเหตุหนึ่งนะครับบริษัทเป็นที่น่าเชื่อถือเพราะว่าบริษัทเอลเคนครับเราเปิดมานานถึงมากกว่า 21 ปีแล้วด้วยกัน Okay, like I already consumed salad for 17 ปี นะครับเหมือนคุณ 17 เย years. นะครับทางสาหร่ายนะครับสไปรูเนี่ยมามากกว่า 17 ปีแล้วนะครับ Like our Ajahn Jakapat, I think Ajahn Jakapat also 16 years, okay, consume Rina, okay, อย่างเช่นอาจารย์นะครับทำสไลด์มาเป็นระยะเวลานานเช่นเดียวกันนะครับ and like Ajahn Jakapat, he has many consumers.